สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาทำเมนูนะครับเมนูผัดเผ็ดกบแสนอร่อยนะครับอันนี้กบ2 ตัวนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงนะครับที่เราตำเสร็จก็เป็นเครื่องปรุงพื้นฐานนะครับหอมกระเทียมพริกหอมกระเทียมตะไคร้ข่าพริกนะครับปกตินะครับเครื่องแกงบ้านๆไม่ได้มีอะไรนะอันนี้เราก็เตรียมเครื่องปรุงไว้นะครับมีเกลือพวงนิดนึงไปเก็บมาได้นิดเดียวนะครับใบกะเพรานะครับใบมะกรูดอันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงนะครับที่เราจะเตรียมไว้นะครับอันนี้ก็เป็นกระทะนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะจุดไฟครับไฟนะครับเราจะผัดเครื่องแกงก่อนผัดเครื่องแกงก่อนหอมเครื่องแกงครับผมทำมาเยอะนะครับแต่ว่าใช้ไม่หมดนะครับผมจะใช้ครึ่งเดียวเพราะยังมีเมนูหลายเมนูกระทะแห้งแล้วเราก็เพื่อที่จะผัดเครื่องแกงพอครับนี่เอาไว้มีเมนูอื่นนะครับผัดเครื่องแกงครับให้มันหอมเครื่องแกงให้มันหอมนะครับต่อไปครับเราเติมน้ำหน่อยนึงคือใส่เกลือก่อนเลยครับเพราะว่าเวลาเอาเนื้อลงมันจะได้กลมกล่อมแล้วเราก็ใส่เข้าไปกับชิ้นโตนะครับมันจะได้อร่อยเติมน้ำนิดหนึ่งนะครับมีส่วนนะครับเราก็ปิดฝาไว้ให้มันสุกรอนะครับรอโอเคครับเดี๋ยวเราปรุงเครื่องนะครับใส่นิดหน่อยนึงก็ความหอมซอสชาเขียวผงนัวครับตามใจชอบรสดีครับรสดีที่ใส่เลยครับอันนี้นะครับใส่ปลาครับมีก็ใส่ไม่มีก็ใส่ครับอันนี้ผมก็มีไม่ได้ใส่หน่อยนึงพอเพื่อความหอม
ไม่ได้เลยครับ น้ำปลาร้าขาดไม่ได้เลยเมื่อใส่นะครับน้ำหอมผมชอบนะครับชอบเป็นการส่วนตัวเข้ากันยังไงครับหอมไหมครับที่จริงก็มีเครื่องแกงสำเร็จอยู่ก็มาใส่ในนี้นะให้หน้าตาออกมาสวยงามเดี๋ยวเราก็ฉีกใบมะกรูดใส่ครับสมุนไพรใบมะกรูดหอมเยอะครับไม่ต้องเสียดายของเราเป็นเยอะโอ้ลงไปครับแข้งแซ่บแล้วครับพูดเยอะน้ำขุ่นๆมันกดไปเพื่อความนัวน้ำขุ่นก่อนนะครับเดี๋ยวใส่ใบนี้นะครับต้มหอมแล้วก็ใบกะเพราครับเป็นจุดที่สี่กับแก้มชัดเลือดเป็นไงครับเป็นไงว่าได้ไหมครับเสร็จเรียบร้อยปิดแก๊สเสร็จแล้วครับพร้อมรับประทานจวดก่อนครับ